สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Webder หน้าจอครับในคลิปนี้เราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมภาษา Python แบบพื้นฐานกันนะครับคลิปนี้จะยังไม่ได้เขียนนะจะเป็นการติดตั้งนะครับสิ่งที่ต้องใช้ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนประมาณนั้นนะโอเคให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่เว็บไซต์ google.com ก่อนนะครับแล้วก็ค้นหาไป Python พอเจอ Python แล้วก็ไปที่เว็บแรกครับหรือไปที่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับแต่ผมมาที่หน้าแรกและค่อยมาที่ดาวน์โหลดครับแล้วก็คลิกดาวน์โหลดเลยครับและเซฟไว้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยติดตั้งเนาะผมเซฟไว้ในโปรแกรมแล้วกันหลังจากนั้นกด Open เลยครับมันจะมี Install เนาะให้ Add to Path ด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องไป Add ใส่ Path เองนะให้ติ๊ก Add to Path ด้วยนะฮะแล้วก็ install for user ทั้งหมดหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่คุณผู้ชมนะผมจะให้อันไหนครับติ๊กไว้นั่นแหละดีละแล้วก็เลือกติดตั้งครับเสร็จแล้วก็กด close ได้เลยนะครับให้เราเปิดหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราเปิด cmd ขึ้นมาเลยครับให้เราพิมพ์ python version ครับก็จะขึ้นเวอร์ชันขึ้นมานะครับเป็นเวอร์ชัน 3.10.2 เนาะทีนี้เครื่องเราก็พร้อมที่จะเขียนภาษา Python แล้วนะครับถัดมาก็จะเป็น Editor ที่เราจะต้องใช้นะครับส่วนตัวผมใช้โปรแกรม Visual Studio Code นะครับหรือเรียกย่อๆเป็น VS Code นะ VS Code นี่ครับสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์แรกและดาวน์โหลดได้เลยนะครับติดตั้งง่ายเหมือนโหลดมากดเปิด next ก็เสร็จแล้วอันนี้ก็ได้ครับนี่ครับ search VS Code เจอเลยประมาณนั้นนะถัดมาก็จะเปิดที่โปรแกรม VS Code เลยครับผมขออนุญาตปิดโปรเจกต์เก่าทิ้งไปแป๊บหนึ่งผมจะติดตั้งปลั๊กอินที่เกี่ยวกับ Python นะครับกดเลือกที่extension นะครับส่วนขยายนะแล้วก็เซิร์ชไปครับ Python อันนี้ก็จะเป็น Python ลองคลิกดูก็ได้ครับว่าเขาจะมีอะไรเสริมมาให้เราบ้างนะเขาจะเป็นแพ็คมี Jupyter แล้วก็ PyLanch มาให้นะครับลองติดตั้งดูว่าได้หรือเปล่าดูเหมือนว่าเขามี extension หลายตัวนะครับก็เลยน่าจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงโอเคติดตั้งแล้วนะครับเราจะมาลองเขียนกันสักหน่อยผมจะสร้างโฟลเดอร์งานไว้ที่หน้าจอนะครับตั้งชื่อว่า Python Basic แล้วกันแล้วก็เปิด VS Code ไปที่โฟลเดอร์หน้าจอเลยครับ Desktop แล้วก็ไปที่ Python Basic และเลือกโฟลเดอร์ครับผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมา1ไฟล์ครับชื่อ python test.py ก็ได้ครับนามสกุลจะต้องเป็น .py นะครับในภาษา Python นะขออนุญาต rename สักนิดนึงแล้วก็ตั้งค่าไซส์ขนาดตัวอักษรสักหน่อยนะครับ16กำลังดีนะโอเคผมจะลอง print hello world ออกมาแล้วก็ลองรันดูนะครับว่ารันได้หรือเปล่าเราสามารถกดถ้าเรากดลง extension ส่วนขยายปกติดีเนี่ยมันจะมีรันอยู่ตรงหน้าจอรันอยู่ตรงนี้เลยแล้วทีนี้พอรันขึ้นมาก็จะแสดงผลอยู่ที่ terminal ด้านล่างครับจะมีคำว่า hello world แสดงออกมานะครับก็จะประมาณนี้ครับคลิปนี้จบเท่านี้ลากันไปก่อนคลิปหน้าเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการแสดงผลบนหน้าจอต่างๆนะครับของภาษา Python คลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันครั้งหน้าครับบ๊ายบาย